กำนันอยากได้ฝาโดซะนะพี่จุ๊บนี่ตั้งก่อนเอางานก่อนตอนนี้แสงขอแล้วนะครับตั้งนาฬิกาข้าวขอแล้วนะครับ3 นาทีไม่ไปตัดติดเลยครับอยู่นะครับออกไปแล้วใช่ไหมวันนี้ผมยังไม่ได้จับผิดใครเลยมันต้องมีกำลังหาอยู่ทิศหาให้ดีนิด